โอ้เด็กฉันคุณ บอกแล้วเชื่อเราเป็นหมู่พองลมตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วค่ะขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะพี่นกค่ะเมื่อคืนนี้เป็นไงมั่งคะเป็นไงบ้างคะนอนหลับไหมคะนอนหลับนะเย็นแต่ข้างนอกข้างนอกมันลมมันเย็นแต่ข้างในเต็นท์มันร้อนมันค่ะพี่นกนอนหลับนะคะ แล้วคุณกิติการล่ะคะนอนหลับค่ะนอนหลับเป็นพักเป็นพักๆคุณรู้สึกถึงความลมไหมคะลมมาก็ตื่นค่ะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะคงตาหลับได้แต่คิดว่าลมมันตลอดเวลานะคะดิฉันว่าต้องหลับนะคะหลังเที่ยงคืนน่ะลมตลอดเวลาส่วนคุณหายไปแล้วอ่ะส่วนคุณลุงการเขาแปรงฟันอยู่นะคะ คุณลุงการงั้นคุณหลับไหมเมื่อคืนทีส่วนคุณกนกศรีนั้น นอนไม่หลับเลย เพราะว่าลมตีเข้าข้างเต็นท์ตลอดเวลาค่ะเพราะว่าเข้าฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่ค่ะ คือลักษณะนะคะ คือลมมันตีอย่างเงี้ยตลอดเลย
ตลอดเวลาแล้วเราก็นอนติดฝั่งนี้ใช่ไหมเราก็จะโดนลมตลอดเวลาแล้วมันก็จะเป็นเสียงอื้ออึงซึ่งก็ทำให้เรานอนไม่หลับคือหลับตาแต่ว่าความรู้สึกตัวยังตื่นอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกรูปแบบหนึ่งค่ะวิวสวยให้อภัยดูวิวตรงนี้สิสวยมากเลยพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วแสงเรืองรองที่เราเห็นอยู่ฝั่งเดียวกันตอนที่เราตื่นมาตอนแรกไม่ใช่นะคะ เป็นพระจันทร์ตลกจังตลกตัวเองเห็นพระจันทร์พระอาทิตย์มีผู้หญิงแปรงฟันแล้วหนึ่งไทยเย็นมือแข็งเลยป้าอุ้ยมาก่อไฟให้เรานะคะหนูก็นั่งเฝ้าอยู่จนมันไม่มีไฟอ่ะจู่จงมันเหลือแต่ถ่านก็เลยเข้าไปนอนไม่ได้เข้ามาค่ะลมคืนค่ะแล้วก็เนี่ยอยู่ๆก็เสียงดังขึ้นก็เดินออกมาดูกันอ้าวเสาล้มแม่ครัวเริ่มได้บรรยากาศนะมีแต่ควันนะ ไฟยังไม่มา แปรงฟันแล้วและก็เอาน้ำลูบหน้าแล้วเรียบร้อยก็ยังไม่เห็นจะมีอะไรดูดีขึ้นเลยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายลาวเหลืองนะคะว่าตอนขาลงเราจะไม่ได้ลงทางเก่านะคะเดี๋ยวให้ดูลาวเหลืองตอนนี้นะเดี๋ยวเรารอต่อคิวชงโอวัลตินกาแฟนะคะอร่อยไหมคะคุณกินอะไรคะโกโก้แซนด์วิชกับโกโก้คุณจะอิ่มเหรอคะกินเสร็จไปแล้วเรียบร้อยส่วนพี่วีก็เข้าเต็นท์แม่ต้องทำยังไงนะบาร์เทนดี้คุณต้องเป็นบาร์เทนดี้อยากลองชิมนะโอ้ร้อนเด้อได้ไหมจืดสนิทนี่เอาแค่ครึ่งเดียวนะเอาหมดนี่นะใครมีน้ำตาลน่ะมีน้ำตาลมีได้ค่ะเดี๋ยวเติมน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะเราจะไม่กลัวเบาหวานใช่ไหมไม่กลัวค่ะเกลือได้ปะเกลือชมพูนะ ของอเมซอนใช่ไหมเราจะเอาไปหมดนี่เลยใช่ไหมคะใส่ไปเถอะมีนิดเดียวเอาโอตินซองก็ได้มีไหมนี่แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไหมเอาไหมพี่เอาโอตินซองไหมไม่ต้องใส่แล้วน้ำตาลนะ
วะนะไม่เติมแล้ว หรือว่ามันอยู่ก้นขวดวะพี่ผงมันอะมันละลายเปล่าจริงเหรอพี่ต้องเช็คแบบเช็คของบาริสต้าบาริสต้าชงกาแฟแล้วพี่อันนี้ชงน่าจะชงเหล้าแล้วบาร์เทนเดอร์คือมันได้ยินเป็นเสียงแบบผงเหรอเหมือนเปล่านะมันความร้อนมันจะขึ้นโอ้ยความร้อนเป็นไงดูหวานอะหวานเลยเหรอเติมนิดนึงเติมน้ำหวานดีเติมน้ำพอใส่น้ำไปจืดก็ใส่น้ำตาลใหม่ ไม่เป็นไรเรามีเยอะตึงดีขึ้นโอเคขอบคุณแฮปปี้นะคะ ไปค่ะเล่นว่าวค่ะถ่ายวิดีโอให้ด้วยนะนี่ถ่ายอยู่ไปเลยไปจริงๆอะไม่ไหวเลยคุณฟิวโอ้ยลองปล่อยมือสิคะเต็นท์นั้นคือจะไปแล้วค่ะ จะกลับบ้านก่อน เหมือนจะบินแล้วค่ะ ไปไหม ไปแล้ว ไป โอ้มันมีถ่วงน้ำหนักอยู่เลยไม่ไปนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรถ่วงแล้ว มีอะไรอยู่ข้างในไหมพี่บี ไม่มีแล้วอ่ะ นักท่องเที่ยวตอนนี้พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วค่ะ นี่เป็นสัมภาระที่พวกเรารวบรวมให้ลูกหาบพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ในการออกเดินทาง เดี๋ยวลูกหาบยุบเต็นท์ก็จะเริ่มออกเดินทางแล้วค่ะ จะลงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราถอดแจ็คเก็ตแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะร้อน เดินลงกันค่ะ นั่นคือทางลงนะคะ ค่อยๆไต่ลงมานะคะ สบา ห ย ยุด มาก ก่อนค่ะ หยุดก่อนค่ะ ระวังอันตรายและระวังลื่นนะคะ เพราะว่าทางมันเป็นทางชันค่ะ ต้องค่อยๆลงค่ะ ได้อยู่แปลว่า ได้ยินเสียงแหวกหญ้ามาแล้วค่ะ ยังไม่โผล่มาเลยค่ะ โผล่มาแล้ว เราจะเดินลงไปโน่นเลยนะคะ อย่าบอกนะว่าเราจะลงไปนู่นเลย มีป้ายจุดอันตรายอีก1 จุดแล้วค่ะคุณกิตติการคะ ค่ะ เราจะสู้ไปด้วยกันใช่ไหมคะ สู้ค่ะ โอเคค่ะ ต้องลงไป เดี๋ยวเราจะค่อยๆลงไป
คุณกิติการคะ ค่ะ เราจะสู้ไปด้วยกันใช่ไหมคะ สู้ค่ะ เราจะต้องลงไป จะค่อยๆลงไป ต้องไปกินข้าวเที่ยงนะนึกถึงข้าวเที่ยงไว้จะได้มีแรงเดิน เดินดีๆนะคะ คุณ เราต้องหยุดการถ่ายทำ ว้าว ว้าว ดีเนาะ โอ้ ทางดีเวอร์ เป็นขั้ หน้าสไลด์มากเลย ว้าวเทือกเขาเยอะแยะไปหมดเลย ทางทำขึ้นบันไดให้พี่ว่า เอ้า คุณหมอหายไป กิ้งลงไปหรือเปล่าน่ะ เราเห็นผู้หญิงเป้แดงอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ เป้แดงตอบด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ เข่าพังนะคะ เป้เขียวยังดีอยู่ค่ะ ยืนขาสั่นอยู่ค่ะ ไงคะข้างหน้า เราเห็นผู้หญิงเป้แดงอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ เป้แดงตอบด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ เข่าพังนะคะ แล้วเป้เขียวเป็นไงบ้างคะ เป้เขียวยังดีอยู่ค่ะ อ๋อ ยืนขาสั่นอยู่ค่ะ โอ้ ไม่ร้องค่ะ อยู่ในกล้องเราจะไม่ร้อง คุณจะมาร้องใส่กล้องไม่ได้นะ ไม่เห็นหรอก ไม่ว่าอันนี้มันล่นเข้าไงเพราะเราจะนั่งไม่มีการเตรียมตัว เดี๋ยวมีกล้องติดหัวดึงเลยปะถ้าจะได้ช็อตเด็ด ถ้าเด็กไม่ขึ้นลงไปข้างล่างเลยจะวิ่ง ไปแล้วค่ะเขาไต่ลงไปแล้ว ต้องทิ้งระยะห่าง เพราะว่าเดี๋ยวกิ้งทับกัน ต้องให้เขาหลบสายตาไปจนพ้นสายตา แล้วถึงจะตามลงไป นี่คุณถ่ายทำอยู่เหรอ ไม่ นึกว่าสามารถเดินมาด้วยถ่ายทำด้วย ถ้ามีกิ่งไม้เล็กๆน้อยๆนี่ เราก็ต้องตัดนะคะ ทุกอย่างช่วยเราได้ อันนี้เราเล็งดูความปลอดภัยของเราแล้วนะคะว่าเราสามารถถ่ายได้ แต่ว่าถ้าใครไม่คล่องนี่คือห้ามทำตามนะคะ เก่งเข่าเกร็งขาไปหมดแล้วเฮ้ย ตรงนี้เป็นทางค่อนข้างราบนะคะ เราเริ่มได้ยินเสียงลูกหาบไล่หลังเรามาแล้ว โอเค ได้ เดินลงกันยาวๆเลย ลงอย่างนี้เข่าต้องดีนะ ข้อเท้าก็ต้องดี ไม่งั้นน่าจะทรมาน ได้ที่พักเหนื่อยแล้วค่ะ เป็นก้อนหิน เห็นไหมโอ้ไม่เห็นเฮ้ยน้องมนต์ดูวิว
มาค่ะ มาค่ะ ให้จอดอยู่ที่ต้นไม้ต้นนั้นก่อนนะคะ อันนี้นั่งพักแล้วเราก็ไป เพราะเราต้องขึ้นยอดนู้นต่อไปนะคะ ต้องพัก ให้คนถัดไปได้มานั่งบ้าง คนขาสั้นอ่ะ เห็นไหมไม่ต้องไปติดนู่นติดนี่เลย แล้วคุณไปย้อนดูคลิปคุณนะคะ ได้ค่ะ ไปไม่ได้นะแล้วทำไมเราต้องมาอยู่ในร่องก่อนเนี่ย ขาก็ยาว เห็นไหม คือแต่มันยาวไม่ถึงไง ขายาวก็เป็นอุปสรรคติดนู่นติดนี่ ขาสั้นๆนี่ กว่าจะไปได้ เชื่อเวลาจริง ไม่กล้ายืนเด็ดแดดมา ต้องปกปิดใบหน้าไว้เพราะจากที่ยิ่งดูไม่ได้แล้ว ถ้าโดนแดดฝ้าก็จะยิ่งขึ้น แล้วก็ยิ่งทำให้ดูไม่ได้ไปกันใหญ่ อย่าบอกว่าเราจะต้องขึ้นไปตรงนั้นนะ ไม่น่าใช่ อาจจะเลาะตรงตีนเขาไป ถ้าขึ้นไปก็โหดเกินหรอวะ จริงๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเรียบไปข้างๆตีนเขานี้นะคะ เย่ค่อยยังชั่ว ตอนนี้เรากำลังงงว่าเราจะไปทางไหน ระหว่างทางนี้ กับทางนี้ เดี๋ยวให้น้องนำทางเราไปนะคะ นี่ดีกว่าดิ อ้าว ตกลงยังไงเนี่ย ขึ้นง่ายกว่าไม่เป็นอย่างนี้ครับ โอเค ไป ค่ะขึ้นไปก่อนเลยค่ะ ฉันจะต้องไปตามทางนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ ไปได้หลายทาง สรุปไปได้หลายทาง พี่จะไปทางไหนแล้วเนี่ย ทางนั้นก็ได้ทางนั้นก็ได้ครับ โอเค โอเค ใช่ไหม ไม่มีอะไรง่ายเลยดีแล้ว ชาติที่แล้วเราคงเป็นชะนีอยู่ที่นี่ด้วยกัน2 ตัวจ้ะ จากท่าปีนคือละโอ้แล้วหนูจะขึ้นยังไงอะเก่งจังเลยอะเฮ้ย ตาเราละ ทางมันเหมือนง่ายนะคะ แต่จริงๆ มันไม่ได้ง่ายนะคะ จะบอกให้ แต่น้องคนนี้ปีนได้คล่องแคล่วมาก ชาติที่แล้วคงเป็นเก้งกวางบางชะนีอยู่แถวนี้ ขอบคุณ ตอนนี้เรามาถึงจุดพัก ยังไม่ถึงครึ่งทางจ้า ยังไม่ถึงครึ่งจ้ะ 1 ใน 3 ถ้าไปถึงปุ่นไล่ช้าบนก็ถึงกลางแล้วมัน อ๋อ มีเพื่อนเราหลบอยู่ตรงนู้นนะคะ1 คน สิงขาลงพี่นกล่ะ ปาดพี่นกไปโน่นละตอนนี้เราถึงที่จุดพัก แล้วเดี๋ยวก็จะเดินต่อแล้วนะคะ น้องบอกว่ายังไม่ถึงครึ่งทางเลย ต้องให้ถึงไร่ชาก่อนถึงจะครึ่งทาง งั้นเดี๋ยวไปกันต่อค่ะ ใช่เราน่าจะลงจากเขานั้นมา ส่วนต้นเล็กๆในวันนี้ก็จะเติบโตเป็นสนต้นใหญ่ๆ แบบโน้นในวันข้างหน้านะคะ
คุณพ่อแซงเราไปอีกแล้ว แถวนี้ลูกสนเยอะมาก ลมเริ่มมาแล้วค่ะ หลังจากร้อนอยู่นานอ้อเย็นเย็นเย็น เรากำลังจะเข้าสู่ป่าสนเลยนะคะเนี่ย คุณลุงต้นสนต้นนี้แผ่กิ่งก้านสาขาไปไกลเลย บรรยากาศป่าสนค่ะ เย็นมากเย็นมาก ยางสนค่ะ เมื่อกี้พี่นกบอกว่าต้องมีคนมาจุดไฟ เพื่อที่จะเอายางสน เอาไปทำไมอ่ะ มีกลิ่นยางสนเลย ดูเผินๆเหมือนพระพุทธรูปไหมคะ หรือไม่ก็เจดีย์ เดินมาเห็นเสร็จแล้วก็โดดหนีจากต้นไม้เนี่ยลงพื้นไปอย่างเงี้ย เหรอ เป็นลิงหรือว่าเป็นข้างบ่างชะนี มีป่า พวกเดียวกันมักจะเห็นกัน มันกลัวเราไงเพราะเราเดินเห็นอึไหมอึมันอยู่ระหว่างทางเนี่ยเหยียบไปแล้วก็มีก้อนนึง เห็นอยู่ว่ามันมีอึแต่ว่าไม่รู้อึอะไร ค่ะเดี๋ยวเวลา อุ๊ย เราแซงรุ่งการแล้วว่าเป็นไปได้ไงว่าเราแซงแล้ว คิดว่าจะลงที่เดียวกับนางกาน้อย เด็กสะได้ตัวเองในต้นไม้จับแม่โอ้โหเราด้วยโอ้ย ลงไปพร้อมความโอดโอยนะคะน่าสงสารมาก ขอความช่วยเหลือเหรอ เมื่อกี้พี่นกก้นจำเบ้าไปแล้วหนึ่งนะคะ รีบลุกขึ้นมาอย่างไว กลัวเสียฟอร์ม จริงดิ เราต้องปฐมพยาบาลไหม ล้างน้ำเปล่า พี่นก อย่าวางใจ หน่วยปฐมพยาบาลของเราพี่จับภาพได้พอดีเลยอ่ะ เท้าเกือบพลิกนะ ไปค่ะ ยอดแล้ว ขาสั้นๆนี่ดีอย่างนี้เอง นี่ต้นชาเหรอ ใช่ อุ้ย เดินไปข้ามมือมา เธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนีฉันไปให้ไกล อย่าเก็บฉันไว้เลย ดีกับฉันเลย คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้แบบฉัน ไม่ควรได้รับความรักจากเธอ เ
ตรงนั้นมีทางดีๆ ก็ไม่เดิน ก็ยังจะมาเดินลอดทางนี้ เราก็ไม่เข้าใจตัวเอง มอเตอร์ไซค์รับจ้าง เย่เราเดินลงมาถึงบริเวณไร่ชาของชาวบ้านแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนซีเมนต์ค่ะ อันนี้เป็นทางสาธารณะหรือว่าทางส่วนตัว ใส่ได้ครับ สาธารณะแสดงก็ใช้งบ ทางเข้าไปหวายกั้นชมทาน อ๋อ ก็เก่งกันนะเนี่ย ข้างล่างโน่นก็มีขนำน้อย แล้วก็ได้ยินเหมือนเสียงน้ำเนาะ ขอกินนมกับขนมก่อนได้ไหมไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเดินตามไป เดี๋ยวเดินตามไปค่ะ เดี๋ยวพวกหนูพักก่อน กำลังไม้เสียเบอร์ไปแล้วนี่ ไม่ต้องขึ้นเขาแล้วใช่ไหมเดินไปนี้เลย เดี๋ยวหยุดกินน้ำเติมพลังกันก่อนนะคะ พี่บีไม่กินเหรอคะ กินแล้วอ่ะ กินแล้วเหรอคะ ก็มาถึงก่อนใครนอนหลับ อันนี้เป็นไมโลผสมกับกาแฟนะคะ ที่เราทำไว้ตั้งแต่เมื่อเช้า แต่กระป๋องเก็บความร้อนยังร้อนอยู่เลยพี่ป๋องพี่อะร้อนดีอยู่เลยงัวเก็บความร้อน ไม่ ดี เห็นร้อนเล จั ย ง หรือว่ามันไม่ใช่กระป๋องเก็บความร้อน ป๋องเราอะยังร้อนอยู่เลยแบบ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ โจอย่างนี้ บวมแล้วมือ รอยคุ้น ได้เนี่ย กินจริงจังมากไม่แบ่งเพื่อนเลยอ่ะ ครึ่งหลังนะ นี่ไงที่มาของเสียง นี่กาแฟ เดินตรงกลางค่ะ มีคนมาโปรยดอกไม้นี่ดูลมโลก็ไปนี่ไง คิดว่าใครแบกลูกหาแบกอยู่ เราถึงจุดที่รถจะมารับแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว แต่ว่า นั่งรอนอนรอกันก่อน เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 11 โมง 20 นาที น่าจะกำลังเดินทางอยู่ ติดต่อเขาไม่ได้เขาไม่ตอบ ได้ยินเสียงรถมาแล้ว นั่นคือรถที่จะมารับพวกเรานะคะ ป่ะ ขนของขึ้นรถค่ะ อ๋อ โอเค กินก่อน เขาบอกอ่ะเขาบอกกว่าไงเป็นรอมือน่ะเจ้าโทษตำรวจว่าทำเลย กัปตันมาด้วย กัปตันขับรถมารับป้าเหรอ กัปตันขับไปเองไหมหึขับมาเองไหมเขินทำไมเขิน เรารู้จักกันแล้วนะ
ายได้แล้ว